Rode M1S นะครับตัวนี้มี S ด้วยก็คือมีสวิตช์ทำให้เวลาที่เราถือแล้วมือเราสั่นอย่างเงี้ยครับมันไม่มีเสียงกุกกักกุกกักกุกกักเข้าไป Rode M2 นะครับอันนี้ไม่มีญาติพี่น้องและสมมุติว่าผมตื่นเต้นหน้ากล้องมากแล้วมือผมสั่นมันก็จะไม่มีเสียงกุกกักกุกกักกุกกักเข้าไปอยู่ในไมโครโฟน2ไมโครโฟนนี้ซึ่งใช้สลับไปสลับมาไม่ให้เวียนหัวหรือยิ่งสลับจะยิ่งเวียนหัวมากยิ่งขึ้นไปอีก V2 Channel ครับ EP นี้ก็ยังอยู่ที่เดิมที่ Fusion Far East ที่ RCA เนี่ยนะครับก็ครั้งที่แล้วเนี่ยตามถึงตัวมิกเซอร์ที่เอาไปใช้เป็นมอนิเตอร์ Ear Monitor ให้กับนักดนตรีแล้วคราวนี้เราลองมาดูที่ตัวที่แบบเป็นอีกจุดสำคัญเลยที่ให้เสียงออกมาดีก็คือไมโครโฟนที่ใช้รับเสียงในที่ต่างๆนี่แหละครับวันนี้ผมก็ดึงออกมาให้ดูได้3ตัวที่ใช้ในวันนั้นนะครับเพราะว่ามันมีรุ่นหนึ่งที่เลิกผลิตไปแล้วผมก็เลยไม่พูดถึงละกันเพราะว่าถึงมันดีก็หาซื้อไม่ได้ละแต่มันมีตัวที่เอามาแทนกันอยู่เดี๋ยวผมจะลองเอามาเล่าให้ฟังทีละตัวว่าเป็นยังไงบ้างครับตัวที่ใช้พูดอยู่ตอนนี้ก็คือ Rode M1S นะครับตัวนี้มี S ด้วยก็คือมีสวิตช์ก็คือในตระกูลที่มันเป็นตัวอักษรเดียวกันอย่างเงี้ย M1 อย่างเงี้ยมันก็จะมี M1 M1S ถ้า M1 ธรรมดาก็คือไม่มีสวิตช์ก็คือเลือกซื้อเอาตามแบบที่เราถนัดจะใช้คือมันไม่จำเป็นว่าทุกอันต้องมีสวิตช์เสมอไปถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้เปิดปิดอยู่แล้วแต่ว่าการมีสวิตช์ก็คือสะดวกในการใช้งานเราคือสมมติว่าเราจะเดี๋ยวพูดหรือเดี๋ยวหยุดพูดอะไรเงี้ยกันเสียงแลบหรืออะไรเงี้ยก็คือใช้อันที่มันมีสวิตช์ไปด้วยนะครับก็คือตัวเนี้ยเป็นตัวที่ใช้ในวันที่เป็น MC สัมภาษณ์ตอนช่วงที่เป็นช่วงทอล์กช่วงที่พี่ป๊อกกับน้องไอซ์พูดคุยอะไรเงี้ยก็จะใช้เป็นไมค์ตัวเนี้ยน้ำเสียงก็จะประมาณนี้มันเป็นไมค์ไดนามิกไม่ต้องใช้ Phantom Power นะครับ Polar Pattern การรับเสียงเนี่ยก็คือเป็นคาร์ดิออยด์เป็นรูปหัวใจความการตอบสนองเนี่ยตั้งแต่75เฮิร์ตซ์จนถึง18กิโลเฮิร์ตซ์ตัวบอดี้เขาเนี่ยทำมาจากเหล็กทั้งชิ้นเลยแล้วก็มีส่วนที่มันกันในการแบบสั่นสะเทือนเวลาที่เราใช้มือถือซึ่งมันเป็นไมโครโฟนที่เป็นแฮนด์เฮลทั่วๆไปอยู่แล้วมันจะมีการกันพวกอย่างนี้อยู่แล้วทำให้เวลาที่เราถือแล้วมือเราสั่นอย่างเงี้ยครับมันไม่มีเสียงกุกกักกุกกักกุกกักเข้าไปที่ไมโครโฟนนะครับเดี๋ยวลองไปดูตัวต่อไปอีกตัวหนึ่งครับตัวนี้คือ Rode M2 นะครับอันนี้ไม่มีญาติพี่น้องและไม่เป็น M2 M2S ละเพราะว่ามีแค่ M2 แล้วก็มีสวิตช์มาด้วยเลยตัวเนี้ยเป็นคอนเดนเซอร์ต้องใช้ไฟ Phantom Power เลี้ยงเพื่อให้มีเสียงออกมานะครับแต่ว่าก็ยังเป็นไมค์ที่ใช้สำหรับการ on stage อยู่ดีเป็นไมค์สำหรับงานไลฟ์นี่แหละจะเป็นพิธีกรจะเป็นไมค์ร้องอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับแพทเทิร์นการรับเสียงจะต่างกับไอ้ตัวแรกก็คือตัวแรกมันเป็นคาร์ดิออยด์อันนี้เป็นซูเปอร์คาร์ดิออยด์ซึ่งองศาในการรับเสียงมันจะแคบลงมาอีกนะครับการตอบสนองย่านความถี่เนี่ยจะลงไปได้ลึกกว่าจริงๆแต่ว่าเสียงผมมันลึกไปไม่ถึงขนาดนั้นจริงๆเลยไม่สามารถทำให้ผู้ชมทางบ้านได้ยินได้เขาว่ามันลงไปได้ถึง35เฮิร์ตซ์แล้วก็ขึ้นไปจนถึง20กิโลเฮิร์ตซ์สำหรับไมโครโฟนตัวนี้นะครับแล้วก็ฟีเจอร์อื่นๆก็คล้ายๆกันก็คือเป็นโลหะทั้งตัวเหมือนกันแล้วก็ป้องกันเสียงจากการสั่นสะเทือนสมมุติว่าผมตื่นเต้นหน้ากล้องมากแล้วมือผมสั่นมันก็จะไม่มีเสียงกุกกักกุกกักกุกกักเข้าไปอยู่ในไมโครโฟนเดี๋ยวผมจะลองเปรียบเทียบเสียงระหว่าง2ตัวให้ฟังว่าเสียงเป็นยังไงตัวเนี้ยที่วันนั้นใช้ก็คือใช้อยู่ในห้องแยกอีกห้องหนึ่งเป็นไมค์เสริมที่เป็นพี่โยที่เป็นเอนจิเนียร์ที่ดูแลเรื่องเสียงของห้องอีกห้องหนึ่งครับใช้ชื่อพินโยบุญปราณีวงศ์นะครับชื่อเล่นชื่อโยครับแล้วก็เสียงเขายังเข้าไปคมชัดทั้งที่ใส่มาร์คอยู่นะครับก็เดี๋ยวลองเทียบกันดูว่าผมจะลองถามจากตากล้องผมที่มอนิเตอร์ฟังเสียงผมอยู่นี่แหละว่าตัวไหนให้โทนเสียงเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตหยิบอีกตัวหนึ่งขึ้นมาตัวนี้ผมใช้เป็นตัว M1 นะครับอันนี้เสียงที่ได้ยินจากผมตอนนี้เป็นจากตัว M1 อยู่ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกันกับ M2 แล้วเนี่ยคือโทนเสียงของคนพูดคนเดียวกันแล้วก็เสียงที่ได้ยินทีมกล้องว่าไงครับระหว่าง M1
กับ M2 หรือถ้าผมพูดคำเดียวกันก็คือพูดคำว่า M2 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 ฟังแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับตากล้องผมบอกว่า M2 ชัดกว่าซึ่งเขาก็มอนิเตอร์ฟังเสียงเนี่ยที่เหมือนกับที่ทางบ้านที่เราเปิดดูจาก YouTube นี่แหละจะได้ยินนะครับเขาก็บอกว่าตัวของ M2 เนี่ยเสียงชัดเจนกว่าแล้วถ้าส่วนของเนื้อเสียงล่ะครับเพราะว่าตัวไดนามิกมันอาจจะมีความหนักกว่าหรือเปล่าใช่ไหมเสียงทุ้มเสียงอะไรจะรู้สึกว่าเหมือนมันอ้วนกว่าถูกไหมฮะถ้าใช้ศัพท์เข้าใจกันง่ายๆนะก็คือเสียงอ้วนกว่าแต่ว่าตัวนี้ก็จะคมชัดกว่าใช่ไหมครับก็คือเป็นคาแรคเตอร์แตกต่างกันระหว่าง2ไมโครโฟนนี้ซึ่งใช้สลับไปสลับมาไม่ให้เวียนหัวหรือยิ่งสลับจะยิ่งเวียนหัวมากยิ่งขึ้นไปอีกตัวนี้เป็น M5 นะครับตัวที่ใช้จับเครื่องดนตรีเมื่อวันก่อนนะครับก็ลองเอามาทดสอบเสียงให้ฟังดูแต่ตัวเนี้ยด้วยลักษณะการออกแบบของเขากับอะไรต่างๆเนี่ยมันไว้สำหรับจับพวกเครื่องดนตรีเป็นหลักไม่ได้เหมาะกับการที่จะเอามาพูดแต่ว่าเพื่อให้ฟังแล้วแบบมันชัดเจนแต่จริงๆแล้วเดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างคลิปเอาที่ใช้ในวันนั้นนะครับมาเปิดให้ฟังดูว่าเสียงที่จับจากตัวเนี้ยใช้ตัวเนี้ยจับทุกเครื่องดนตรีเลยทั้งไวโอลินดับเบิลเบสกีตาร์2ตัวใช้ตัวนี้จับหมดเลยนะฮะก็ถือว่าครอบจักรวาลเป็นไมค์ที่แบบง่ายคอนเดนเซอร์เหมือนกันครับต้องใช้ไฟแฟนทอมเลี้ยงเหมือนกันแล้วก็ตอบสนองย่านความถี่ตั้งแต่20เฮิร์ตซ์ถึง20กิโลเฮิร์ตซ์เลยก็คือเต็ม frequency range ที่มนุษย์ได้ยินเลยแล้วก็การรับเสียงเป็นแบบคาร์ดิออยนะครับคราวนี้ตัวนี้ซื้อมาเนี่ยกล่องที่เห็นอยู่ข้างหลังอ่ะมันมาเป็นคู่เลยนะครับขายทีเป็นคู่เพราะว่าเป็น match pair ก็คือสมมติว่าเวลาที่เราจะไปจับอะไรที่เป็น stereo miking หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็คือในตัวก็จะแถมตัวจับตัวช็อคเมาส์อะไรมาให้เสร็จสับเรียบร้อยเสียงเดี๋ยวผมลองเปรียบเทียบกับเสียงที่มันใกล้เคียงกันก็คือ M2 ดูว่าเสียงที่ฟังได้ยินจะเป็นยังไงบ้างคราวนี้เดี๋ยวผมจะลองเอาเสียงของ M5 ที่ใช้อยู่เมื่อกี้ครับแล้วก็ลองเปรียบเทียบกับ M2 ที่มันเป็นคอนเดนเซอร์เหมือนกันดูว่าเสียงมันจะแตกต่างกันไหมตอนนี้ลองเปลี่ยนมาเป็น M2 ละเสียงที่ได้ผมลองถามจากตากล้องดูว่ามันต่างกันบ้างไหมครับสมมุติว่าผมพูดเป็นคำพูดเดียวกัน1 1 2 2 3 4 เป็นยังไงบ้างครับใกล้เคียงไม่แตกต่างเพราะฉะนั้นผมว่าท่านที่ชมอยู่ก็อาจจะไม่ค่อยรู้สึกว่ามันแตกต่างกันมากเท่าไหร่แต่ก็มันก็คือคอนเดนเซอร์เหมือนกันนะฮะผมว่าโทนเสียงของไมค์ยี่ห้อเดียวกันมันน่าจะใกล้เคียงกันมันคงอยู่ที่เวลาที่เราเอาไปจับตัวอินสตรูเมนต์แล้วอ่ะมันได้เสียงที่คมชัดกว่าแล้วก็ลักษณะของรูปลักษณ์ของไมค์ในการที่จะเอาไปจับเครื่องดนตรีมันเหมาะสมมากกว่านะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดดูให้ดูในคลิปดูแล้วกันว่าเป็นยังไงบ้างนะแล้วเดี๋ยวเราลองดูกัน All of me, why not take all of me? Baby, can't you see I'm no good without you? Just take my lips, I want to lose them. Baby, take my arms, I'll never use them. Your goodbye left me with eyes that cry. Tell me how can I go on, dear, without you? You took the part that once was my heart, so why not take all of me?
ได้ลองฟังกันไปแล้วนะครับทั้ง3ตัวถ้าสมมุติว่ากำลังมองหาไมค์อยู่ในยุคนี้ที่อาจจะต้องมีไมค์ส่วนตัวใช้กันแล้วหลายๆท่านที่เป็นนักร้องหรือว่าใช้เป็นในงานพูดงานสัมภาษณ์หรืออะไรก็ตามถ้ามีไมค์สายอย่างเงี้ยเอาไว้ใช้2ตัวแรกที่ได้แนะนำไปนะครับส่วนตัวหลังเนี่ยก็คือใช้สำหรับจับเครื่องดนตรีซึ่งมาเป็นคู่ราคาก็ไม่แพงมากทั้ง3ตัวเนี่ยเดี๋ยวผมฝากลิงก์ไว้ข้างล่างนี่แหละแล้วยังมีไมค์ของโรดอีกเยอะแยะมากมายเลยใครอยากดูตัวไหนแปะคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปเนี่ยครับแล้วเดี๋ยวผมอ่านทุกอันอยู่แล้วเดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมจะขอยืมของเขาเอามาลองรีวิวให้ดูกันอีกฝากติดตามกันต่อไปเรื่อยๆว่าจะมีอะไรต่อไปยังมีเบื้องหลังของการไลฟ์ครั้งนี้ให้เล่าถึงอีกเยอะเลยเดี๋ยวครั้งหน้าผมจะมาเล่าเรื่องอะไรต่อติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับวันนี้ก็ลาคลิปนี้ไปก่อนเท่านี้แหละฝากเหมือนเดิมครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกท่านผู้ชมเลยว่ากดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นครอบครัวเดียวกันเอาไว้นะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเพราะว่าผมยังมีคลิปน่าสนใจสนุกเรียงกันอยู่เป็นตับเลยครับรอที่จะลงมาให้ทุกคนดูเพราะฉะนั้นฝากติดตามกันต่อไปเรื่อยๆนะครับ